อบงานเป็นไงบ้างคะค่ะก็งานเปิดนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์โมเมนตัสค่ะก็เป็นสไตล์คลาสสิกอเมริกันนะคะที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่นำเข้ามาจากอเมริกาค่ะเป็นไงคะได้เลือกซื้อจะไปแต่งบ้านด้วยก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคือค่อนข้างที่จะเข้ากับที่คอนโดที่กำลังทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็พอดีเลยได้มาออกงานแบบนี้ค่ะมีเลงไว้บ้างค่ะของแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยสาวๆเลยใช่ไหมคะงานนี้เจอสาวๆใช่ค่ะก็จริงๆเป็นคนที่แต่งบ้านเองทุกอย่างหมดเลยค่ะเป็นคนเลือกของเองทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งบ้านมากๆด้วยค่ะก็เลยถูกจังหวะพอดีเลยเพื่อนเล่นน้อยแล้วนะว่ายตายแล้วไม่ อีกนานเลยค่ะคงตอนนั้นคงแบบเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนสไตล์ตัวเองแล้วอย่างหลังนี้มีปรึกษาอะไรที่ผ่านไหมคะเรื่องอะไรคะก็มีบ้างค่ะเพราะว่าคือเราก็เป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากให้แต่งแบบหวานมากขนาดนั้นก็เลยต้องมีความแบบก็ถามความคิดเห็นของผู้ชายด้วยว่าคือถ้าแบบอย่างเงี้ยหวานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดสลับอารมณ์นิดนึงเนาะว่าอัปเดตเรื่องไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างคะที่ไปไอซ์แลนด์ใช่ไหมคะเอานี่ฮันนีมูนปัลล่าก็เลยงงว่าฮันนีมูนของไทยแล้วมันครอบนั่นน่ะสิว่าเราไม่ค่ะไม่ใช่ของคิมไม่ใช่ของใครเลยค่ะก็จริงๆก็เป็นของพี่ป๊อปกับกี้นั่นแหละใช่แต่ว่านางก็คงเหงาอะไรเงี้ยก็เลยชวนให้เราไปด้วยแต่เราก็หวานไม่แพ้กันไม่หรอกค่ะก็ธรรมดาตามถ่ายรูปให้สองคนนั้นมีแอบหาความหวานกันและกันไหมอิจฉาไหมไม่นะคะเพราะว่าทริปนี้ค่อนข้างลุยอ่ะคือมันลุยแล้วก็ทรมานกับอากาศมากเลยอ่ะอากาศเปลี่ยนแบบทุก2 ชั่วโมงคือเปลี่ยนอ่ะเราก็เลยรู้สึกแบบทรมานไม่รู้ได้ว่าเป็นฮันนีมูนได้ยังไงของสองคนนั้นแต่ของเราเป็นฮันนีมูนไหมไม่ใช่พี่ไม่เลยเที่ยวกับเพื่อนๆนี่แหละคือกำลังแบบคิดกันอยู่ว่าจะแฮชแท็กอะไรดีแล้วคิมก็ถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วนี่ฮันนีมูนหรือเปล่าล่ะแล้วพี่บอกก็อ้าวนี่ไงนี่ไงแฮชแท็กอันนี้เลยอ้าวนี่ฮันนีมูนปะล่ะก็เลยได้แฮชแท็กนั้นพวกเรามีเวลาแบ่งเวลาหวานไหมล่ะแบ่งเวลาหวานไหมมันไม่ค่อยได้มีเวลาหวานเลยเพราะว่าตื่นเช้ามาก็แบบไปลุยแล้วกลับมาก็แบบดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสเก็ตมันค่อนข้างแน่นแบบทุกวันเลยอ่ะอยากไปแบบเจอพายุอะไรเงี้ยหมากดูแลเราอย่างไรบ้างดูแลยังไงที่ก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะทำไมอย่างนั้นนะไม่สโนว์โมบิลคว่ำคือเราสลับกันไงผู้ชายขับก่อนพอไปถึงจุดหมายแล้วก็ผู้หญิงสลับขับกลับแล้วก็มันไม่เหมือนขับเจ็ตสกีมันไม่เหมือนขับอะไรที่เราเคยขับมามันก็เลยแบบหิมะมันสูงมากเลยอ่ะมันจะล้มหลายครั้งมากแล้วหนูก็แหกโค้งด้วยก็ไม่ยอมแบบเลี้ยวตามจังหวะพี่หมาเขาก็ช่วยอยู่ข้างหลังสุดฤทธิ์เลยก็ไม่ได้ก็ตึงล้มนิ่งเลยขาติดแบบเอาออกไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นแผลอะไรค่ะแล้วเขาแสดงความเป็นห่วงไหมเขาเป็นเหมือนว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน้าเขาก็กระโดดลงเลยแล้วก็แบบกระโดดที่เรานี้กระโดดลงจากข้างหลังอะค่ะแล้วก็มาข้างหน้าแล้วก็เห็นว่าทำไมเรานิ่งจังคือเรานิ่งแบบคือเราพยายามแบบเอาขาออกแล้วมันออกไม่ได้จริงๆมันหนักมากเลยอะก็บอกเอาขาออกไม่ได้แล้วนางก็หัวล้อคือหัวล้อก่อนที่จะช่วยอะน่าเอ็นดูเนาะก็สนุกมากค่ะคือถึงอากาศจะแบบโหดมากที่ไอซ์แลนด์แต่ว่าก็ชอบที่สุดเลยค่ะแล้วอย่างตอนที่อยู่เวนิสนะคะโรแมนติกอะไรคะโรแมนติกค่ะใช่แต่ว่าก็ค่อนข้างหนาวเหมือนกันจริงต้องไปหน้าร้อนถึงจะดีกว่าไปแค่2 วันเองค่ะอยากไปอีกค่ะใช่อยากไปหน้าร้อนวันเกิดเป็นไงของขวัญสมใจไหมคะสมใจค่ะสิ่งที่เราอยากได้รูดเองใช่สิเอาที่เขารูดให้สิเรารูดเองแล้วเขาผ่อนเรามีผ่อนด้วยของขวัญ
อย่างสมมติว่าวันเกิดเราอีก3 วันข้างหน้าเขาผ่อนเราแบบวันละเท่านี้กว่าจะครบยอดก็ต้องเป็นวันเกิด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่จ่ายมาเลย คือไงเราเลือกมาแล้วใช่ไหมเราอยากได้อันนี้ ค่ะ คือเราเลือกมาแล้ว ใช่ เลือกมาเลย ก็เราเดินผ่านพอดีแล้วเราก็รู้ว่าเขาค่อนข้างเครียดในการเลือกของขวัญเพราะว่ามันมีทั้งแบบโอ้โหคริสต์มาสปีใหม่วันเกิดวาเลนไทน์อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าก็คงสงสารเขาเลยโทรไปบอกว่าอันนี้ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยได้ไหม ค่ะก็เอาเหรอ ได้เพราะว่านางก็ขี้เกียจคิดเหมือนกัน เอาสรุปเราซื้ออะไรให้อ่ะ บอกไม่ได้อะค่ะ โอ้ยของมาขนาดนี้แล้วได้ใช้แล้วผ่อนมา3 เดือนแล้ว3 วันแล้ว คือเป็นอะไรที่จำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว แล้วก็แบบไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยบอกว่า มันพาติดตัวออกไปได้เลยใช่ป่ะคะ เครื่องประดับนะ บอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวบอกหลังไม่ ได้เอามาใช้หรือยัง ค่ะ ได้เอามาใช้หรือยัง ก็ใช้ค่ะ เราคิดว่าเป็นวาเลนไทน์ไปเลยไหมคะของขวัญชิ้นนี้ ไม่ได้สิ ต้องแยกแยะ คน ใช่ไหม คนละให้